นะครับจังหวัดตรังมีทั้งทะเลมีทั้งภูเขาและสิ่งที่โดดเด่นที่สามารถดึงดูดได้กับคนมาท่องเที่ยวจังหวัดตรังก็คือเรื่องของพยูนพูดถึงพยูนนะครับสิ่งที่สำคัญทำให้พยูนอยู่ได้ก็คือเรื่องของหญ้าทะเลนะครับโดยเฉพาะหญ้าทะเลชนิดใบมะกรูดซึ่งเป็นอาหารพยูนเมื่อก่อนหญ้าทะเลบริเวณชายฝั่งของจังหวัดตรังก็เป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์แต่หลังจากภัยสึนามิทำให้เกิดปัญหาหลายๆอย่างตามมาจึงทำให้การปลูกหญ้าทะเลเกิดขึ้นนอกจากเรื่องของการฟื้นฟูป่าชายเลนกระบวนการเพาะหญ้าทะเลนะครับลำดับแรกจะต้องไปเก็บผลที่แก่จัดในแหล่งที่มีหญ้าทะเลอยู่หลังจากนั้นเราก็เอามาแกะเมล็ดก็แกะพวกเยื่อหุ้มเมล็ดออกให้สะอาดไม่ฉะนั้นแล้วจะทำให้เกิดเชื้อราหลังจากนั้นเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาในการเพาะต้นกล้าประมาณ90 วันหรือ3 เดือนในช่วงแรกเราอาจจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยหน่อยเพราะช่วงแรกเป็นช่วงสำคัญหลังจาก15 วันเราจะมีการถ่ายน้ำประมาณ15 วันครั้งเมื่อมีความยาวของใบประมาณ1 เซนนะครับเราก็เริ่มใช้ตะแกรงสีเขียวนะครับไปวางกดทับใบอย่าให้มันสัมผัสกับอากาศพอได้ต้นกล้าประมาณ90 วันนะครับเราก็เอาต้นกล้าลงไปปลูกในพื้นที่ที่เรากำหนดวิธีการปลูกนะครับลำดับแรกกำหนดพื้นที่ปลูกและตำแปลงขนาด3 คูณ 3 เมตรเป็นตารางหมากรุกใน1 ตารางเมตรเนี่ยเราปลูกประมาณ30 ต้นวิธีการปลูกนะครับเราใช้อุปกรณ์ที่เตรียมมาก็คือพลั่วที่เราดัดแปลงมาจากท่อ PVC ปักลงกับพื้นดิน45 องศานะครับแล้วหลังจากนั้นดันขึ้นมาที่90 องศาก็เอาต้นกล้าเนี่ยหยอดลงไปไม่ต้องใช้มือกดนะครับจะทำให้เกิดการเสียหายในส่วนของรากได้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้เกิดความสมบูรณ์ของระบบนิเวศในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณพยูนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ชุมชนที่อยู่ชายฝั่งเนี่ยเริ่มจับสัตว์น้ำบริเวณที่อยู่ใกล้ที่พักอาศัยของตนเองซึ่งอยากให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ให้พยูนอยู่คู่กับท้องทะเลตรังครับผม